Polishing Course สอนขัดตัวเรือนนาฬิกาที่คนอยากมีอาชีพใหม่และเจ้าของร้านที่อยากเพิ่มบริการต้องไม่พลาด ที่นี่คือ Modify Watch Training Center สนใจเรียนกับเราทัก inbox ได้เลยค่ะ